คุณเคยคิดไหมว่าคุณจะอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งได้นานถึง20 ปีครั้งแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ได้ดูซีรีส์ย้อนยุคเรื่องหนึ่งผ่านทางไทยฟรีทีวีตอนนั้นที่ได้ดูเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าตัวเอกของเรื่องเป็นผู้หญิงมีการทำอาหารหน้าตาแปลกๆเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยชื่อเรียกในตำแหน่งในวังซังกุงบ้างละแดบ้างละไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรซีรีส์เรื่องนั้นเนี่ยมีชื่อว่าแดจังกึมและเราก็ได้รู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มาจากประเทศเกาหลีเรื่องที่ตลกก็คือเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแดจังกึมเนี่ยจริงๆแล้วเขามีชื่อว่าซอจังกึมเขาไม่ใช่คุณจังกึมที่นามสกุลแดหลังจากนั้นเราก็ได้ทำความรู้จักกับเกาหลีอีกมากมายในหลายแง่มุมไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงในปี 2007 เนี่ยเราได้ฟังเพลง K-POP เพลงแรกเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกสะดุดหูมากเลยตอนที่ฟังเราก็คิดแล้วว่าภาษาเนี่ยมันคือภาษาอะไรนะยังไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ฟังเพลงภาษาอื่นมากขนาดนั้นเพลงนี้เนี่ยมีผู้หญิงทั้งหมด5 คนที่ร้องเต้นอยู่ใน MV ตอนนั้นที่ดูแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับแนวเพลงแบบนี้จังเพราะว่าในไทยของเรามันไม่มีเพลงแนวนี้เพลงนี้ที่เราได้ฟังแล้วเป็นประตูที่เปิดเราเข้าสู่โลกของ K-POP คือเพลง Tell Me จากวง Wonder Girls แล้วหลังจากได้ฟังเพลง Tell Meเราก็ย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าของเขาอย่างเพลง Irony แล้วก็รอฟังเพลง So Hot ที่ออกมาใหม่ข้ามไปยังวงอื่นไปฟังเพลง Kissing You ไปฟังเพลงของดงบังชินกิไปฟังเพลงของ Super Junior ไปฟังเพลงของ SHINee ไปฟังของอีกหลายๆวงที่เรียกว่าเป็นยุคทองของ K-POP เลยจนกระทั่งปี 2009 ที่เราเริ่มเห็นการแข่งขันประกวดเต้น cover ในประเทศไทยและตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยซ้ำเราอยู่ในชลบุรีเป็นจังหวัดที่ห่างจากกรุงเทพออกมาแต่มันมีการประกวดเต้น cover เยอะมากๆทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราก็ฟังเพลง K-POP อยู่เหมือนกันแล้วเราก็ชื่นชอบในการเต้นด้วยอยากจะลองเต้น cover ดูสักครั้งเราก็เลยไปเข้าร่วมวงไม่ว่าจะเป็นวงที่ cover ดงบังชินกิวงที่ cover Super Junior วงที่ cover Teen Top ไปจนถึงวงที่ cover Top Dog แล้วสุดท้ายเราก็ตัดสินใจที่จะฟอร์มวงเป็นของตัวเองเพื่อ cover FX โดยเราตั้งชื่อวงว่า Function วงของเราเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ประมาณปี 2012 แล้วเราก็ cover เป็น Amber จากวง FX จนกระทั่งปี 2013 ที่เรายังเต้น cover อยู่แล้วเราได้รับคอมเมนต์จากคณะกรรมการคนหนึ่งมาว่าเราเต้นได้แล้วแต่ว่าอินเนอร์ของเรามันยังไม่ได้เรายังดูมีความกังวลและเหมือนเรายังไม่อินกับเพลงเราเลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเราไม่อินกับเพลงแบบนี้ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจเนื้อหาของเพลงหรือเปล่าล่ะแล้วเราก็นึกเกิดคำถามว่าทุกวันนี้เราอ้าปากถั่วงาไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่านักร้องกำลังร้องอะไรอยู่เราอยากเข้าใจความหมายของเพลงให้มากกว่านั้นเราก็เริ่มมาศึกษาภาษาเกาหลีในปี 2013 เราเริ่มศึกษาภาษาเกาหลีด้วยตัวเองเริ่มจากการดูแปลเพลงก่อนค่อยๆเรียนตัวอักษรผสมคำไปจนถึงไวยากรณ์มีไปเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยไปลงทะเบียนเรียนเป็นวิชาเสริมจนสุดท้ายเราตัดสินใจว่าในปีนั้นเราจะไปสอบ Topic คือการสอบที่เรียกว่า Test of Proficiency in Korean เป็นชาวต่างชาติที่มาสอบในการใช้ภาษาเกาหลีซึ่งตอนนั้นเราได้ผ่านเลเวล1ที่คะแนน 80% หลังจากนั้นตลอดมาเราก็ไม่เคยห่างหายไปจากความเป็นเกาหลีเพลง K-POP เราก็ยังฟังทุกเพลงทุกวงที่ออกมาใหม่ซีรีส์ที่มาถึงประเทศไทยเราก็ตามดูตลอดหรืออย่างรายการวาไรตี้ต่างๆที่ศิลปินที่เราชอบไปออกเราก็พยายามหาดูตลอดและในหลายๆรายการบางทีเราก็เริ่มเห็นว่าที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมีสถานที่แบบนี้ด้วยนะบางรายการที่มีสถานที่ซ้ำๆกันอย่างเช่น Running Man ที่จะชอบไปสถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไปเห็นสถานที่เหล่านั้นในรายการอื่นอีกทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องไปประเทศเกาหลีให้ได้สักครั้งหนึ่งและแล้วโอกาสนั้นก็มาถึงในปี 2015 นั่นคือปีแรกที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยเงินของเราเองและประเทศนั้นที่เราตัดสินใจจะไปก็คือประเทศเกาหลีค่ะผ่านมา10 ปีตั้งแต่ความชอบที่ดูซีรีส์เรื่องแดจังกึมจนถึงปี 2015 เราได้ไปเที่ยวประเทศเกาหลีครั้งแรกด้วยตัวเองไม่ได้ไปกับทัวร์วางแผนเดินทางเองหมดใช้เวลาในการวางแผนเดินทางนานมากทำความเข้าใจศึกษาเส้นทางรถไฟใต้ดินเกาหลีดูแผนที่ทำการบ้านว่าเราจะไปเที่ยวสถานีไหนไปสถานีไหนต่อได้อีกบ้างทำให้เราเนี่ยสามารถเที่ยวได้ครบมากๆภายในเวลาแค่6 วันเท่านั้นความประทับใจแรกที่เราได้ไปเที่ยวประเทศเกาหลีในปี 2015 เนี่ยนอกเหนือจากสิ่งต่างๆที่เราเคยเห็นในซีรีส์เห็นในรายการวาไรตี้แล้วมันเกิดความรู้สึกว่าวันนี้ฉันได้มายืนที่นี่แล้วอีกหนึ่งความประทับใจในฐานะที่เป็นนักเต้นด้วยคือเราได้ไปเรียนเต้นที่สถาบันที่ชื่อว่า 1 Million Dance Studio
ตอนนั้นเราได้เรียนเต้นกับคุณมินามยองถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงผู้หญิงที่เราไม่ได้ถนัดแต่เราก็มีความสุขมากๆในการได้เรียนเต้นที่นั่นและในวันเดียวกันนั่นเองระหว่างที่เรากำลังเดินทางอยู่ดีๆไม่รู้ว่าด้วยบุญหรือด้วยอะไรก็ทำให้เราเดินไปเจอกับคุณคิมจงกุ๊กจาก Running Man โดยบังเอิญมากๆค่ะทำให้เราได้ฝึกใช้สกิลภาษาเกาหลีในการบอกเขาว่าเรามาจากประเทศไทยนะเราเป็นแฟนรายการ Running Man เราชอบคุณมากๆแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยซึ่งหลังจากปี 2015 ที่เราได้ไปเที่ยวเกาหลีมาเราก็เกิดความรู้สึกว่าให้ตายยังไงฉันต้องกลับมาที่นี่อีกหลายๆโมเมนต์ที่อยู่ที่นั่นแล้วเรารู้สึกเหมือนว่านี่คือบ้านของเราหรือเปล่านะมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีความรู้สึกผูกพันกับอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยไม่มีเหตุผลเหมือนกับเรานี่แหละทำให้ในปี 2017 เราได้เดินทางกลับไปอยู่ที่เกาหลีอีกครั้งรอบนี้เนี่ยได้อยู่เป็นเดือนๆเลยและแล้วเราก็ได้มีชื่อที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้นั่นก็คือจางจีฮูในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่เราได้อยู่ที่นั่นเราได้สัมผัสถึงความเป็นเกาหลีแบบแท้ๆเพราะว่าเราได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เป็นโลคอลเราไปจ่ายตลาดเราไปซื้อวัตถุดิบต่างๆมาทำอาหารที่บ้านเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเกาหลีซึ่งนักท่องเที่ยวอย่างเราอาจจะไม่เคยได้ไปเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือแม้กระทั่งการขับรถโรดทริปไปเที่ยวที่กังฮวาโดเราได้ขับรถเองครั้งแรกในประเทศเกาหลีเราได้ดูละครเวทีครั้งแรกที่ National Theatre เราได้ไปจิมจีบังเราได้เข้าไปเห็นสิ่งที่เราเห็นแต่ในซีรีส์แต่เราได้สัมผัสจริงในวันนั้นเราได้ไปร้องเพลงที่โนเลบังเราได้ไปอีกมากมายเต็มไปหมดจนนั่นคือจุดกำเนิดของเส้นทาง K-Influencer ทำให้เราได้เปิด Facebook Page และทำข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศเกาหลีแชร์ความรักที่เรามีต่อประเทศเกาหลีและแชร์เทคนิคในการเที่ยวประเทศเกาหลีเพื่อให้คนไทยได้ติดตามและได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบเราด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นเราได้ตั้งเป้าว่าเราอยากจะไปประเทศเกาหลีให้ได้ทุกปีอย่างน้อยปีละ1 ครั้งเพื่อไปชาร์จความรู้สึกเหมือนว่าเราได้กลับบ้านจนมาถึงปี 2018 ปี 2018 เป็นปีที่พิเศษมากเพราะเราได้ไปเที่ยวเกาหลีต่างเมืองไม่ได้อยู่แค่ในโซลอย่างเดียวเราได้ไปสัมผัสบรรยากาศของทันพุงซึ่งนั่นก็คือฤดูใบไม้ร่วงไปชมใบไม้เปลี่ยนสีเราขับรถเพื่อไปเที่ยวเมืองโพชอนซึ่งเป็นเมืองแห่งธรรมชาติเป็นการออกไปเที่ยวนอกโซลครั้งแรกเป็นประสบการณ์ที่จำไม่รู้ลืมเลยเพราะว่าเราได้สัมผัสถึงธรรมชาติอากาศหนาวๆและสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ด้วยเช่นกันและในปี 2019 เราตัดสินใจที่จะไปเที่ยวเกาหลีอีกครั้งแต่รอบนี้ไม่ธรรมดาเพราะการที่เราไปเกาหลีบ่อยๆแบบนี้ทำให้ครอบครัวของเราสงสัยว่าเกาหลีมันมีอะไรดีหรอทำไมถึงไปบ่อยขนาดนั้นสุดท้ายเราเลยตัดสินใจจัด Family Trip พาครอบครัวไปเที่ยวเกาหลีในปี 2019 และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ครอบครัวของเราเริ่มชื่นชอบเกาหลีเหมือนกันทุกวันนี้แม่ของเราดูซีรีส์เกาหลีดูรายการวาไรตี้เกาหลีด้วยพ่อของเราก็ฟังเพลงเกาหลีด้วยเหมือนกันเป็นสิ่งที่คนรักเกาหลีแบบเราเนี่ยมีความสุขสุดๆที่ครอบครัวเข้าใจในสิ่งเดียวกันกับเราและในปีเดียวกันนั้นเองเป็นปีแรกในชีวิตของความเป็นติ่งศิลปินเกาหลีที่ได้เข้าร่วมงานแฟนมีตและคอนเสิร์ตซึ่งเราไม่เคยได้เข้าร่วมมาก่อนเลยแต่แล้วก็มีอุปสรรคมาทำให้ฝันของเราไม่เป็นจริงหลังจากปี 2019มีโรคระบาดที่แพร่กระจายไปทั่วโลกทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปที่ประเทศไหนได้เลยในช่วงเวลานั้นๆทุกอย่างหยุดชะงักรายการวาไรตี้บางรายการก็มีการถ่ายทำที่เปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เราขาดการท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลียาวนานมาจนถึงปี 2023 ซึ่งในปี 2023 นี้เราตั้งใจว่านี่คือการกลับไปเที่ยวประเทศเกาหลีครั้งแรกของเราตั้งใจว่าอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆเพราะเราไม่เคยอยู่ในช่วงฤดูหนาวเลยและตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอหิมะมาก่อนและนั่นก็คือโชคดีมากๆที่ในปี 2023 ในวันที่ 25 ธันวาคมวันคริสต์มาสเราได้อยู่ในเหตุการณ์ที่หิมะตกทำให้เกิดไวท์คริสต์มาสครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีที่เรารักและต่อมาในปี 2024 เราก็มีความตั้งใจเหมือนกันว่าเราอยากจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีให้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นปีที่เราเห็นโครงการที่ดีมากๆโครงการหนึ่งนั่นก็คือ K-Influencer Academy ซึ่งจัดมาหลายปีแล้วแต่ทำไมก็ไม่รู้ล่ะเราเพิ่งมาเห็นในปีนี้เราเลยตัดสินใจว่าเราจะเข้าร่วมแข่งขันและตั้งใจว่าเราจะต้องเป็น Final Winner ให้ได้และสุดท้ายเราก็ทำได้ทำให้เราได้ทริปที่ Exclusive มากๆได้สามารถเดินทางไปเที่ยวประเทศเกาหลีร่วมกันกับเพื่อนๆ Creator จากทั่วโลกได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆได้ไปเมืองที่เราไม่เคยได้ไปเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันและในปีนี้ปี 2025 ชีวิตประจำวันของเราก็ยังคง continue ต่อไปจนถึงทุกวันนี้ K-Culture ก็ยังไม่ได้หายจากเราไปไหนทุกอย่างยังคงรายล้อมอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็น
K-pop ที่เราฟังอยู่ทุกวันจนทำให้อยากไปคอนเสิร์ต K-drama ที่ทำให้เราไม่ได้หลับได้นอนไปหลายครั้งหลายครา K-food ที่เวลาเราคิดถึงประเทศเกาหลีเราก็สั่งมากินทุกครั้งหรือ K-beauty ที่เราใช้ทุกวันเป็นสกินแคร์รูทีนรวมถึง K-language ที่เราใช้สื่อสารกับเพื่อนๆชาวเกาหลีด้วยตลอดการเดินทางที่ผ่านมาเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้เราสัมผัสถึง K-culture ได้มากขึ้นและเช่นเดียวกันไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณก็คงรู้สึกไม่ต่างกับเราว่า K-culture ได้กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันไปแล้วแล้วสำหรับคุณล่ะ Your first K moment เริ่มต้นจากอะไร